สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องปุ๋ยของกล้วยไม้ครับปุ๋ยคืออะไรปุ๋ยคืออาหารสำหรับต้นไม้แต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเหมือนอาหารสำหรับที่เรากินกันพืชสามารถสังเคราะห์แสงและผลิตอาหารด้วยตัวเองได้ปุ๋ยจึงเป็นคล้ายๆกับอาหารเสริมที่เข้าไปเสริมให้ต้นไม้สมบูรณ์มากขึ้นแข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นปุ๋ยไม่ใช่ของที่ขาดไม่ได้แต่มีแล้วดีต่อต้นไม้มากกว่าครับต่อมาเรามารู้จักกับประเภทของปุ๋ยกันปุ๋ยหลักๆเราจะมีอยู่2ประเภทก็คือปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับธาตุอาหารหลักในปุ๋ยอินทรีย์ก็คือซากพืชซากสัตว์ที่เราใช้การหมักสะสมเข้าไปอาจจะเป็นใบไม้กิ่งไม้หรือว่าซากสัตว์และสิ่งที่สำคัญที่สุดในปุ๋ยอินทรีย์เลยก็คือจุลินทรีย์ที่มีชีวิตเพราะว่าในการทำงานของปุ๋ยอินทรีย์ครับเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปในต้นไม้กล้วยไม้ใดๆก็ตามต้นไม้จะไม่สามารถดูดซึมธาตุอาหารเข้าไปด้วยตัวเองได้จำเป็นจะต้องใช้จุลินทรีย์ที่มีชีวิตในปุ๋ยอินทรีย์คอยย่อยสลายธาตุอาหารพวกนี้ไปเป็นโมเลกุลเล็กๆที่ต้นไม้สามารถดูดซึมเข้าไปได้โดยการที่เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยครับเราไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าปุ๋ยอินทรีย์จะให้ธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมในสัดส่วนเท่าไหร่เพราะว่าขึ้นอยู่กับการย่อยสลายของจุลินทรีย์ตามธรรมชาติแต่ข้อดีของการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือมันจะมีธาตุอาหารรองที่จุลินทรีย์ย่อยสลายให้กับต้นไม้จะได้รับในธาตุอาหารที่ครบถ้วนรวมถึงปรับปรุงดินแล้วก็วัสดุปลูกให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมในการปลูกเลี้ยงนะครับนอกจากปุ๋ยอินทรีย์แล้วเราก็ยังมีปุ๋ยเคมีก็คือการที่เราผลิตปุ๋ยมาด้วยระบบอุตสาหกรรมเลยเราสามารถกำหนดธาตุอาหารที่แน่ชัดในปุ๋ยเคมีได้เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของพืชในแต่ละช่วงวัยแล้วก็แต่ละสถานการณ์แต่ข้อเสียของปุ๋ยเคมีก็คือปุ๋ยเคมีจะไม่ใช่ออร์แกนิกปุ๋ยเคมีด้วยการที่เขามีธาตุอาหารที่เฉพาะเจาะจงมันไม่ใช่ธาตุอาหารที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอาจจะทำให้เกิดผลเสียถ้าเราใส่ธาตุอาหารตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปแต่วันนี้เราจะมาลงลึกในปุ๋ยเคมีกันครับสำหรับปุ๋ยที่นิยมใช้กับกล้วยไม้นะครับก็จะเป็นปุ๋ยเคมีประเภทผสมหรือปุ๋ยเคมีที่มีรหัสตัวเลข3ตัว NPK นะครับนี้เราก็มีตัวอย่างของปุ๋ยเคมี2ลักษณะนะครับอย่างแรกก็คือลักษณะที่เป็นเม็ดหรือว่าออสโมโคสนะอย่างที่2ปุ๋ยเคมีแบบเกล็ดข้อดีของปุ๋ยเคมีแบบเกล็ดก็คือกล้วยไม้ต้นไม้สามารถดูดซึมธาตุอาหารได้อย่างเต็มที่และในทันทีเพราะว่าต้นไม้มีปากใบที่สามารถดูดซึมสารอาหารทางใบและรากได้แล้วก็ทำให้เราแก้ปัญหาการขาดธาตุอาหารของต้นกล้วยไม้แบบเฉียบพลันได้ด้วยครับการใส่ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำมีวิธีการยังไงผสมแบบไหนแล้วฉีดแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะครับอย่างแรกให้เราดูฉลากหน้าซองก่อนว่าอัตราส่วนผสมของปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำต่อน้ำคือเท่าไหร่ตัวอย่างปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำตัวนี้ที่เป็นสูตรเสมอนะครับ20 เขียนไว้ว่าเราใส่1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรบางทีเราอาจจะฉีดปุ๋ยไม่ถึง1ลิตรเพราะว่าเราไม่ได้มีต้นไม้เป็น10-20ต้นนะครับเราอาจจะลดทอนลงมาได้เพราะว่า1ช้อนโต๊ะก็ประมาณ4ช้อนชาถ้าวันนี้เรามีกระบอกฉีดที่ปริมาตรอยู่ที่ประมาณ250มิลลิลิตรเราก็จะผสมปุ๋ยแค่1ช้อนชานะในการผสมปุ๋ยมันจะมีตัวช่วยอย่างหนึ่งก็คือกรดอะไรก็ได้ที่เป็นกรดเราหาได้ตามบ้านทั่วไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำส้มควันไม้แต่วันนี้เราเลือกเป็นน้ำส้มควันไม้เพราะว่าน้ำส้มควันไม้มีทั้งฤทธิ์เป็นกรดแล้วก็มีกลิ่นฉุนที่ช่วยไล่แมลงศัตรูพืชได้ด้วยข้อดีของกรดก็คือ1ต้นไม้ทุกชนิดดูดซึมสารอาหารได้ดีในสภาวะที่เป็นกรดอ่อนค่า pH ต่ำกว่า7ลงไปนะครับอย่างที่2ถ้าน้ำที่เราผสมปุ๋ยเป็นด่างในปุ๋ยทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมีความเป็นเกลือสูงอยู่แล้วก็จะจับกับเกลือที่อยู่ในน้ำที่มีความเป็นด่างกลายเป็นผลึกเกลือใหญ่ขึ้นอย่างเช่นที่ผลึกใหญ่ทำให้ต้นไม้ไม่สามารถดูดซึมได้โดยตรงต้องรอการย่อยสลายตามธรรมชาติอีกน้ำที่เป็นด่างจึงไม่เหมาะการนำมาผสมปุ๋ยในการใส่ต้นกล้วยไม้เลยครับเราก็จำเป็นต้องปรับสภาพน้ำให้เป็นสภาพกรดอ่อนก่อนผสมขั้นตอนแรกเราก็จะปรับสภาพน้ำด้วยกรดน้ำส้มควันไม้ก่อนนะครับน้ำส้มควันไม้เราจะใช้อยู่ที่ประมาณ2ช้อนชานะครับต่อน้ำ250มิลลิลิตรหรือว่าถ้าลิตรนึงเราก็8-9ช้อนชาได้เลยพอเราปรับสภาพน้ำจนเป็นกรดอ่อนแล้วนะครับเราก็จะผสมปุ๋ยลงไป1ช้อนชาปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำอันนี้ละลายน้ำได้ค่อนข้างง่ายนะครับพอใส่ลงไปแล้วก็ผสมให้ละลายน้ำได้นี้ปุ๋ยสำหรับใส่กล้วยไม้ของเราก็พร้อมแล้วครับต่อมาเราก็นำปุ๋ยบรรจุใส่ขวดบ็อกกี้นะครับซึ่งเทคนิคที่เราจะฉีดพ่นปุ๋ยสำหรับต้นกล้วยไม้นะสำคัญที่สุดเลยก็คือฉีดให้ทั่วได้ทั้งใบและรากนะครับแต่ห้ามโดนดอกว่า
ต้นไม้ดูดซึมสารอาหารทางรากและใบแต่ว่าดอกเองจะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารได้แล้วก็ดอกมีความเปราะบางมากกว่ารากและใบการที่เรามีหยดของปุ๋ยติดอยู่ตามดอกเนี่ยมีความเป็นเกลือสูงกว่าสภาพน้ำในดอกอยู่ปุ๋ยจะดูดน้ำจากดอกกล้วยไม้ออกมาทำให้ดอกกล้วยไม้เนี่ยมีจุดมีรอยด่างแล้วก็ไม่สวยงามได้ครับข้อหนึ่งก็คือการที่สารบางอย่างเข้าไปกระตุ้นเจริญเติบโตให้ดอกกล้วยไม้บานที่เร็วกว่าปกติทำให้ดอกไม่ใหญ่แล้วก็ไม่สมบูรณ์ครับพอรู้เทคนิคแล้วก็วิธีการผสมแล้วเราไปฉีดปุ๋ยกล้วยไม้กันเลยครับที่ละลายน้ำนี่สามารถฉีดสำหรับกล้วยไม้ในทุกสายพันธุ์เลยนะครับแต่ว่าเราจะฉีดพ่นในช่วงที่แดดไม่จัดก็คือช่วงเช้าแล้วก็ต้นกล้วยไม้ยังมีความชื้นอยู่ก็คืออาจจะยังมีน้ำค้างหรือว่าหลังจากที่เรารดน้ำจนใบของต้นกล้วยไม้หมาดๆนะครับปุ๋ยเกล็ดประเภทนี้ก็จะเกาะอยู่บนใบทำให้ต้นกล้วยไม้ดูดซึมได้ดีแล้วถ้าจะให้ดีที่สุดอยากให้ฉีดพ่นใต้ใบด้วยครับเพราะว่าปากใบที่เป็นตัวดูดซึมสารอาหารของต้นไม้เนี่ยอยู่ทางใต้ใบครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยสำหรับการใส่ปุ๋ยต้นกล้วยไม้นะครับก็สอบถามเข้ามาได้ที่กล้วยไม้ไทยครับ